ถานีโทรทัศน์อัลมาซิราของกลุ่มฮูตีกลุ่มติดอาวุธในเยเมนรายงานเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมว่ามีผู้เสียชีวิต 16 รายบาดเจ็บอีก 40 รายจากการโจมตีทางอากาศของสหรัฐและอังกฤษถล่มใส่จังหวัดโฮเดดาในประเทศเยเมนซึ่งการโจมตีทางอากาศดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่อาคารที่ตั้งสถานีวิทยุในเขตอัลฮอกและท่าเรือชาลิฟในจังหวัดโฮเดดาขณะที่กองทัพสหรัฐและอังกฤษเผยว่าได้เปิดการโจมตีทางอากาศถล่มเป้าหมายกลุ่มฮูตีในเยเมนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะสกัดยับยั้งกลุ่มติดอาวุธฮูตีไม่ให้ก่อเหตุขัดขวางการขนส่งทางทะเลในทะเลแดงอีกต่อไปมีความจำเป็นเพื่อปกป้องกองกำลังของเรารับประกันเสรีภาพในการเดินเรือและทำให้น่านน้ำสากลมีความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับเรือสหรัฐพันธมิตรและเรือค้าขายกองบัญชาการกลางสหรัฐหรือเซตคอมแถลงว่ากองกำลังสหรัฐและอังกฤษโจมตีเป้าหมาย 13 แห่งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ยึดครองของกลุ่มฮูตีในเยเมนทำลายโดรน 8 ลำในพื้นที่ควบคุมของกลุ่มฮูตีที่อิหร่านหนุนหลังด้านกระทรวงกลาโหมของอังกฤษแถลงว่าปฏิบัติการร่วมดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่สถานที่ 3 แห่งที่เมืองท่าโฮเดดาซึ่งกระทรวงกลาโหมอังกฤษระบุว่าเป็นที่เก็บโดรนและอาวุธโจมตีจากภาคพื้นสู่อากาศเราใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่ในการวางแผนโจมตีเพื่อลดความเสี่ยงใดๆต่อพลเรือนหรือโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ใช่ฐานทหารขณะที่อาทีรายงานว่ากลุ่มฮูตีได้เปิดปฏิบัติการตอบโต้โจมตีด้วยขีปนาวุธใส่เรือบรรทุกเครื่องบิน USS ไฮเซนฮาวของสหรัฐในทะเลแดงตามคำแถลงของยายาซารีโฆษกกลุ่มฮูตีบนช่องแพลตฟอร์ม X ซารีกล่าวอ้างว่าการโจมตีดังกล่าวก็เพื่อตอบโต้การโจมตีของสหรัฐและอังกฤษในเยเมนได้แก่กรุงซานาโฮเดดาและทาอิชการโจมตีดังกล่าวนั้นพวกเขามุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนและส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 16 รายบาดเจ็บอีกกว่า 40 รายถือเป็นการรุกรานที่โหดเหี้ยมต่อเยเมนโดยขีปนาวุธหลายลูกโจมตีอาคารสถานีวิทยุในโฮเดดาเช่นเดียวกับพื้นที่โดยรอบของโรงพยาบาลอัลทาวราและสำนักงานหน่วยยามฝั่งในท่าเรืออัลชาลิฟซึ่งเรือพาณิชย์หลายลำได้รับความเสียหายสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนไปยังโครงสร้างของพลเรือนเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างโจ่งแจ้งและเป็นอาชญากรสงครามอย่างเต็มตัวดังนั้นเพื่อตอบสนองต่ออาชญากรรมเหล่านี้การรุกรานของสหรัฐและอังกฤษกองทัพเยเมนจึงได้เปิดปฏิบัติการทางทหารโดยมุ่งเป้าไปที่เรือบรรทุกเครื่องบินไอเซนฮาวของสหรัฐในทะเลแดงโฆษกกลุ่มฮูตีอ้างว่าการโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐนั้นมีความแม่นยำแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับความเสียหายที่เรือได้รับซารียังได้ให้คำมั่นว่าฮูตีจะไม่ลังเลที่จะตอบสนองโดยตรงต่อการรุกรานครั้งใหม่บนดินแดนเยเมนและจะมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายศัตรูจากสหรัฐและอังกฤษในทะเลแดงและทะเลอาหรับด้านกองทัพเรือสหรัฐก็ยังไม่ได้ออกแถลงการใดๆเกี่ยวกับการที่เรือของตนถูกโจมตีทั้งนี้เมื่อวันพฤหัสบดีผู้นำเยเมนอับดุลมาลิกอัลฮุนตีสาบานว่ากองกำลังเยเมนจะดำเนินการปฏิบัติการทางทหารต่อไปและจะเพิ่มระดับในด้านคุณภาพและปริมาณเพื่อสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ด้านเพรสทีวีก็ได้รายงานว่านัสเซอร์คานาอานีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านก็ได้ออกมาประณามเมื่อวันศุกร์หลังจากเครื่องบินรบของสหรัฐอังกฤษและเรือรบของสหรัฐมุ่งเป้าไปที่กรุงซานาของเยเมนเช่นโฮเดดาและทาอิชส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย16 รายและบาดเจ็บอีกกว่า40 รายนั้นซึ่งปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการสนับสนุนอย่างเสรีของ2 ประเทศตะวันตกในสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของรัฐบาลอิสราเอลต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาคานาอานีกล่าวว่าการโจมตีดังกล่าวพยายามที่จะขยายความไม่มั่นคงไปทั่วภูมิภาคและขัดขวางการสนับสนุนอันมีเกียรติของชาวเยเมนต่อประเทศปาเลสไตน์ที่ถูกกดขี่กองกำลังอเมริกันและอังกฤษดำเนินการโจมตีเยเมนเพื่อพยายามบังคับให้เยเมนหยุดปฏิบัติการที่สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ต่อเรือของอิสราเอลหรือเรือที่มุ่งหน้าไปยังท่าเรือดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองทั้งนี้เขายังได้เรียกร้องให้ประชาคมและองค์กรระหว่างประเทศตลอดจนประเทศมุสลิมในโลกปฏิบัติตามความรับผิดชอบทางกฎหมายและมนุษยธรรมต่อชาวเยเมนโดยการให้การสนับสนุนและต่อต้านมาตรการที่ยั่วยุของสหรัฐและอังกฤษ
ขณะเดียวกันอาลีอากอฮุมสมาชิกของขบวนการต่อต้านอันซารุลลอห์ในเยเมนเผยกับสถานีโทรทัศน์อัลมายาดีนของเลบานอนโดยได้ให้คำมั่นว่าจะตอบโต้อย่างเจ็บปวดต่อการกระทำที่โหดร้ายดังกล่าวชาวอเมริกันและชาวอังกฤษต้องเข้าใจว่าการโจมตีของเยเมนจะส่งพลังเพียงใดขีปนาวุธของเราสามารถกำหนดเป้าหมายไปยังที่เราต้องการในทะเลและในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองได้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ